สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลอยอาราวนะคะขณะนี้พลอยอยู่ที่เมืองวาลพาเรโซประเทศชิลีค่ะในทริปนี้นะคะพลอยจะพาเพื่อนๆเที่ยวเมืองวาลพาเรโซแล้วก็เมืองวินาเดอร์มาร์ค่ะเมืองนี้นะคะเป็นเมืองประวัติศาสตร์นะคะของประเทศชิลีเลยค่ะแล้วก็เป็นเมืองที่องค์กรยูเนสโกนะคะให้เป็นเมืองมรดกโลกค่ะเมืองวาลพาเรโซและเมืองเวนันเดอร์มาร์ห่างจากเมืองหลวงซานติอาโกประมาณ120กิโลเมตรค่ะเดินทางทางรถยนต์ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงเวลาบินมาให้บินมาลงสนามบินซานติอาโกและต้องจองรถมารับที่สนามบินล่วงหน้าด้วยนะคะเพราะว่าจะหาแท็กซี่ขับไปส่งค่อนข้างยากและไม่มี Uber เข้ามารับในสนามบินนะคะเพราะเกี่ยวกับกฎหมายของประเทศนี้เล็กน้อยค่ะพลอยพักอยู่ที่โรงแรมในเมืองเวนาเดอร์มาร์พลอยเลยจะพาเที่ยวเริ่มต้นที่เมืองนี้นะคะระยะทางจากเมืองซานติอาโกจะผ่านภูเขาประมาณ3ลูกโดยแต่ละหุบเขาจะมีทัศนียภาพที่แตกต่างกันเดือนที่มานี้คือเดือนมิถุนายนค่ะอากาศอยู่ที่ประมาณ 4-15 องศาเซลเซียสใครที่มาช่วงนี้ก็ควรจะเตรียมเสื้อกันหนาวกันมาด้วยค่ะขณะนี้เรามาถึงเมืองเวนาเดอร์มาร์กันแล้วนะคะชื่อของเมืองนี้แปลว่าเมืองแห่งท้องทะเลเวนาแปลว่าเมืองมาร์แปลว่าทะเลหรือมหาสมุทรค่ะรีสอร์ทริมชายหาดในเมืองนี้เป็นที่นิยมกันมากช่วงไฮซีซั่นจะเป็นช่วงเดือนธันวาคมมกราคมและกุมภาพันธ์เพราะเป็นหน้าร้อนของที่นี่ค่ะช่วงที่พลอยมาเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวน้อยมากแล้วค่ะใครที่มาเมืองนี้สิ่งที่จะต้องแวะเที่ยวชมนอกจากชายหาดแล้วยังจะมีพิพิธภัณฑ์ฟองก์เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โบราณและประวัติศาสตร์สมัยใหม่ในด้านโบราณคดีและประวัติศาสตร์ธรรมชาติด้านข้างถัดมาจากพิพิธภัณฑ์ฟองก์จะเป็นห้องสมุดโบราณอาจจะโบราณมากไปหน่อยค่ะเลยทำให้ไม่ได้ทำนุบำรุงมากสักเท่าไหร่ค่ะห้องสมุดนี้จะปิดทุกวันอาทิตย์ค่ะขับรถต่อมาอีก5นาทีจะมาถึงควินตาเวอร์การาเป็นสวนสาธารณะที่มีพระราชวังสไตล์เวเนเชียนโกธิกที่ไว้ใช้สำหรับการแสดงและโชว์ศิลปะค่ะในพื้นที่ส่วนนี้ยังมีที่สำหรับจัดคอนเสิร์ตด้วยค่ะขณะนี้เรากำลังขับรถออกจากเมืองวินาเดอร์มาร์ขับมุ่งตรงไปที่เมืองวาลพาเรโซค่ะใช้เวลาประมาณ10นาทีเมืองวาลพาเรโซเป็นหนึ่งในเมืองท่าที่สำคัญที่สุดของประเทศชิลีเลยค่ะก่อนที่ประเทศปานามาจะขุดคลองปานามาเสร็จเรือเดินทะเลต้องวิ่งจากมหาสมุทรแอตแลนติกผ่านช่องแคบแมเจลันไปยังมหาสมุทรแปซิฟิกส่วนใหญ่เรือจะใช้เมืองวาลพาเรโซเป็นจุดพักทำให้เมืองวาลพาเรโซเป็นที่ขนานนามว่าเป็นอัญมณีแห่งคาบสมุทรแปซิฟิกค่ะเมืองวาลพาเรโซยังเป็นศูนย์กลางการศึกษาของประเทศเนื่องจากมีมหาวิทยาลัยตั้งอยู่ถึง9แห่งตึกที่เห็นด้านหน้านี้คือมหาวิทยาลัย Federico Santa Maria Technical University เป็นมหาวิทยาลัยสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศชิลีด้านวิศวกรรมคณิตศาสตร์และสถาปัตยกรรมค่ะเมืองวาลพาเรโซก็มีความสำคัญในฐานะเป็นที่ตั้งรัฐสภาภาพที่เห็นด้านหน้านี้คือรัฐสภาของประเทศชิลีเลยนะคะเวลาประเทศชิลีมีประชุมรัฐสภาทุกคนที่เกี่ยวข้องจะต้องเดินทางมาประชุมกันที่นี่ค่ะ
รัฐสภายังมีมติประกาศให้เมืองวาลพาเรโซเป็นเมืองหลวงทางวัฒนธรรมของประเทศชิลีด้วยค่ะวาลพาเรโซยังถือว่าเป็น Street Art Capital of the World ค่ะถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็แปลว่าเป็นเมืองหลวงแห่งศิลปะบาทวิถีของโลกค่ะ It gets confusing when you say you love me, when you say that we're just friends. You must be thinking this is just a game. I'm not interested to play. I'm looking for something real. Won't you tell me how you feel? What your true intentions?Boy, you'll have to raise the bar if you want me, baby. Something needs to ขณะนี้เราได้มาถึงพิพิธภัณฑ์ลาเซบาสเตียนะเป็นบ้านของนักประพันธ์ชื่อดังพาโบเนรูดาผู้นี้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมของประเทศชิลีค่ะบ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนจุดสูงสุดของหุบเขาหนึ่งในเมืองวาลพาเรโซซึ่งปัจจุบันได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ Love me or leave me, but don't hold me hostage, hostage. With this back and forth, this back and forth, this back and forth.I'm gonna have to let you go if you don't wanna let me know. Tired of feeling so low. Just say yes or say no. Something needs to change. I'm done wondering. I want clarity.No more wicked ways. Love me or leave me. Yeah. Love me or leave me. But don't hold me hostage, hostage. With this back and forth. ถึงแม้บทบาทจะลดลงหลังจากคลองปานามาได้กำเนิดขึ้นแต่เมืองนี้ยังเป็นเมืองท่องเที่ยวสุดฮิตของประเทศชิลีเลยค่ะเพราะเป็นเมืองที่มีสีสันจัดจ้านแซ่บซ่ามีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่สำคัญของประเทศในส่วนแถบเมืองเก่ายังได้รับการทำนุบำรุงความเป็นอดีตไว้ได้เป็นอย่างดีจนองค์การสหประชาชาติหรือยูเนสโกยกให้เป็นเมืองมรดกโลกเมื่อปี 2003 ค่ะเพราะเมืองนี้ตั้งอยู่บนหุบเขาถ้าเรามองจากด้านล่างเราจะเห็นบ้านที่ตั้งเป็นขั้นบันไดกฎระเบียบของการสร้างบ้านที่นี่คือบ้านทุกหลังจะมีหน้าต่างที่สามารถมองเห็นวิวทะเลได้ค่ะทำให้บ้านทุกหลังจะไม่สามารถก่อสร้างให้สูงกว่าเพื่อนบ้านที่ตั้งอยู่ด้านหลังค่ะเพราะบ้านตั้งอยู่บนหุบเขาสูงวาลพาเรโซจะมีกระเช้าเก่าแก่หลายจุดแต่จุดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมากที่สุดคือสถานี Conception เป็นกระเช้าเก่าแก่ที่สุดเดี๋ยวเราจะมาลงรถรางกันนะคะอยู่ที่รถรางเมืองวาลพาเรโซค่ะเริ่มสร้างตั้งแต่ปี 1886 นะคะคือหลายร้อยปีมากแล้วค่ะแล้วก็ดูสภาพเอานะคะว่าเป็นยังไงบ้างเราก็จะเข้าไปกันนะคะ ขณะนี้เรากำลังออกจากส่วนเมืองเก่าของวาลพาเรโซนะคะพลอยก็ลงแวะตลาดปลาแต่ว่าพลอยแวะตอนช่วงบ่ายตลาดกำลังจะวายแล้วค่ะ
มากเลยนะคะ 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐 Sound really fine 너와 함께 했었던 จะได้กลับมาที่เมืองเวเนเดอร์มาร์กแล้วนะคะ แวะถ่ายรูปกับ Flower Clock นาฬิกาดอกไม้ เป็นแลนด์มาร์คของเมืองนี้เลยค่ะ สร้างตั้งแต่ปี 1962 สำหรับงาน World Cup ค่ะช่วงถนนเรียบชายทะเลนี้ก็มีคนท้องถิ่นมาขายอาหารให้คนที่มารับลมชมวิวได้อุดหนุนกันนะคะ บรรยากาศคล้ายๆกับถนนเรียบชายทะเลจังหวัดชลบุรีเลยค่ะมาแล้วพลอยก็จะแวะซื้อไอศครีมลองทานก่อนค่ะ Muchas gracias. แวะทานอาหารเย็นที่ร้าน La Flor de Chile นะคะ เป็นร้านอาหารชิลีแบบดั้งเดิม ร้านเปิดมาตั้งแต่ปี 1930 แล้วค่ะ อาหารชิลีจะเน้นเป็นเนื้อวัว อาหารทะเล และซาวิเช่นะคะ ไปชมหน้าตาอาหารชิลีที่หน้า Instagram Ploy's Kitchen ได้เลยค่ะ พลอยหวังว่าเพื่อนๆจะได้เปิดหูเปิดตากับเมืองแห่งสีสันวาลพาเรโซและเมืองเวเนเดอร์มาร์ประเทศชิลีกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยค่ะ คลิปหน้าพลอยจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเมืองไหนในประเทศชิลีอีก ฝากติดตามกันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย